วัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ร้านขนมจีนยายหวานเป็นขนมจีนที่เขาจัดบริการแบบบุฟเฟ่นะครับคนละ89 บาทหรือจะเป็นชุดแยกนะครับชุดละ49 บาทผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มารับประทานเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ประทับใจในรสชาติของขนมจีนนะครับเขามีน้ำยากะทิหรือว่าเป็นแกงป่าน้ำยาแกงเขียวหวานนะครับมีประมาณ 4-5 ชนิดนะครับให้เราเลือกรับประทานตามใจชอบเราสามารถที่จะรับประทานได้แบบไม่จำกัดนะครับในชุด89 บาทพูดง่ายๆว่าไม่อิ่มไม่เลิกนะครับและยังมีขนมหวานให้เราได้รับประทานอีกด้วยนะครับในชุดนี้ก็สำหรับท่านที่ชอบรับประทานขนมจีนก็ไม่ควรพลาดนะครับร้านขนมจีนยายหวานนี่ตั้งอยู่ถนนคลังอาวุธนะครับทางที่จะไปศูนย์มะเร็งทางที่จะไปสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับออกจากตัวเมืองมาทางด้านบิ๊กซีนะครับทางห้างบิ๊กซีครับเลยบิ๊กซีมาก็ไม่ไกลนะครับผ่านตลาดสันติสุขนะครับมาหน่อยก็เลี้ยวซ้ายนะครับมาตามถนนคลังอาวุธร้านนี้ก็จะตั้งห่างจาก3 แยกประมาณไม่เกิน100 ถึง 150 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับก็ใครมีโอกาสก็มาลองรับประทานนะครับท่านจะติดใจในรสชาติและก็บรรยากาศของร้านขนมจีนยายหวานขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ